ดาราคนบันเทิงหลายคนโดนนำชื่อและรูปภาพไปแอบอ้างจนเกิดความเสียหายเช่นเดียวกับอาร์ตพัสสุบานแย้มที่โดนนำภาพและชื่อไปแอบอ้างโปรโมทเว็บพนันแถมสะกดชื่อผิดอีกด้วยล่าสุดวันที่14มกราคม67หนุ่มอาร์ตได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพที่ถูกแอบอ้างพร้อมข้อความเตือนว่าเตือนครั้งสุดท้ายไอ้พวกเว็บพนันนะอย่าเอากูไปเกี่ยวกับพวกมึงเงินกูหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันนะกูไม่เคยไปเล่นพนันออนไลน์ที่ไหนแฮชแท็กชื่อกูมึงยังสะกดผิดเลยท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเห็นแล้วยังอดใจไม่ไหวเดือดแทนกันจำนวนมากเลยทีเดียว